คนฟังเครื่องเสียงบ้านอ่ะถ้าลำโพงคุณไม่ใหญ่จริงนะครับคุณจะบอกว่านี่คือแทร็กปราบเซียนตึ้งโหแค่วินาทีแรกเนี่ยขี้หูก็ดิ้นแล้วนะครับตัว K-Fi Quadrio เนี่ยเหมือนฟังหูฟัง Full Size คุณภาพดีเลยทั้งในแง่ของน้ำหนักและรายละเอียดตัวนี้คือหูฟังยี่ห้อ K-Fi จำได้ไหมช่องนี้เคยแนะนำ K-Fi Clean แล้วนะหูฟังราคา1,000 กว่าบาทเสียงโปร่งๆฟังง่ายๆหน้าตาดีบอดี้สวยอะไรเงี้ยตัวนี้เป็นยี่ห้อเป็นรุ่นใหม่เป็นหูฟังรุ่นใหม่ที่ K-Fi บอกว่าเป็นหูฟังที่เป็นมัลติเป็นไฮบริดเป็นหูฟังมัลติไดเวอร์แล้วก็เป็นไฮบริดด้วยคำว่ามัลติไดเวอร์แปลว่าใช้ไดเวอร์มากกว่า1ตัวต่อข้างนะคำว่าไฮบริดแปลว่ามีการใช้ไดเวอร์มากกว่า1ชนิดมาทำงานด้วยกันอันนี้เป็นคำศัพท์นะเนี่ยเป็นรุ่นแรกเลยของยี่ห้อนี้ที่เป็นดีไซน์แบบนี้นะครับเปิดตัววันนี้เลยเปิดตัวสดๆร้อนๆเลยก็เอามารีวิวกันแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยต่างประเทศอย่างที่บอกต่างประเทศเนี่ยโหผมตอนที่มารีวิวผมยังมันจะราคาเท่าไหร่แต่รู้เลยว่าราคาไม่ถูกเพราะว่าดูจากโง่เฮงอะไรต่างๆของมันรวมถึงเสียงเนี่ยผมว่าราคาไม่ถูกแน่นอนแต่ว่าจะเท่าไหร่ดีว่าเดาไม่ถูกก็บังเอิญเปิดไปเปิดมาก็เห็นซัพพอร์เตอร์ของเรานะครับ Holy Side เนี่ยเขาเปิดพรีออเดอร์อยู่เขาเปิดพรีออเดอร์อยู่ที่ 4,690 บาทเอาก่อนอื่นเลยตัวนี้เนี่ยจะพาไปดูสเปคคร่าวๆชื่อรุ่นหน้าตาเป็นยังไงใช้เทคโนโลยีอะไรบ้างดีไหมก่อนจะไปทำความรู้จักตัวจริงวันนี้จะมาเล่าให้ฟังอย่างละเอียดยิบนะครับละเอียดยิบเลยตัวนี้เป็นหูฟังอินเอียร์ที่ผมฟังแล้วผมรู้สึกว่าดีคุณภาพดีเอามาแนะนำได้เลยเป็นหูฟังที่ไม่ว่าคุณจะเป็น audiophile หรือคุณจะเป็น music lover หูฟังรุ่นนี้เก็บไว้เป็นตัวเลือกหนึ่งในใจนะถ้าคุณมีงบเนี้ยในเลน 5,000-6,000 บาทเนี่ยตัวเนี้ยผมถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมสามารถแนะนำให้เล่นได้โดยที่โอกาสผิดหวังน้อยมากโดยเฉพาะถ้าคนที่ดูคลิปรีวิวอันนี้นะครับเพราะผมจะพูดละเอียดมากไปดูกันเนี่ยHoly Sideเปิดพรีออเดอร์อยู่นะเราไปดูข้อมูลเบื้องต้นก่อนอันนี้มาจากเว็บที่เป็นตัวแทนจำหน่ายที่ต่างประเทศนะทาง HiFiGo นะครับตัวนี้นี่อันนี้คือชื่อยี่ห้อนะครับเดี๋ยว K-Fi เป็นแบรนด์จีนนะเพิ่งก่อตั้งไม่นานมานี้เองมีหูฟังแค่ 3-4 รุ่นเองนะครับยังใหม่อยู่นะแต่มาแรงอันนี้คือชื่อรุ่น Quadrioไม่ได้มาจากอะไรซับซ้อนเลยQuadrio Quad ที่แปลว่า4 Tio คือ Audio Quadrio คือจะบอกว่าเป็นหูฟังที่ใช้4 driver First Hybrid Driver In-Ear Monitor จากแบรนด์ K-Fi นะครับจุดเด่นเรื่องการออกแบบของเขามีอยู่ 3-4 ข้อนะครับก่อนอื่นอันแรกบอกว่าเป็น combination นะเป็น combination คือพูดง่ายว่าภาคเขาบอกเป็น a combination of electronic and physical crossover คือวงจรตัดแบ่งความถี่ตัวนี้เป็นหูฟังไดเวอร์4ตัวที่เป็นระบบ3ทางนะครับมีแยกทุ้มกลางแหลมนะครับใช้ crossover หรือวงจรตัดแบ่งความถี่ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ที่เป็นฟิสิกอลคือมีท่อนำเสียงอะไรเงี้ยในการช่วยตัดแบ่งความถี่ด้วยนะครับตัวบอดี้นะอลูมิเนียมเฮาซิ่งเนี่ยนะเป็นอลูมิเนียมเกรดAviation คือเกรดอากาศยานนะครับก็น้ำหนักเบาแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตัว housing หรือว่าตัวกรอบหูฟังเนี่ยครับขึ้นรูปจากเครื่องจักร CNC แบบ5แกนนะครับเครื่องจักร CNC แบบ5แกนมันจะสามารถขึ้นรูปส่วนเว้าส่วนโค้งได้หูฟังที่ผมทราบว่าใช้เครื่องจักร CNC แบบ5แกนในการกลึงขึ้นรูปตัวบอดี้เนี่ยที่เคยได้ยินมานะก็คือSennheiser IE 900ตัวละ 50,000 บาทที่คุยว่าใช้เทคโนโลยี CNC 5แกนไอตัวนี้ก็ใช้ CNC 5แกนเหมือนกันนะครับแต่ขาย 5,000 บาทแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมท่อฟิลเตอร์เขามีเป็นท่อฟิลเตอร์มาให้จูนเสียงได้มีมา3ท่ออาจจะให้จูนเสียงไปในแนวไหนมีท่อจูนเสียงมาให้เลือกเปลี่ยนด้วยนะครับตัวไดรเวอร์นะครับเป็นไดรเวอร์4ตัวใช้ Dynamic Driver 2ตัว Dynamic Driver 10 มิลเนี่ยเป็นเสียงทุ้ม Dynamic Driver 8 มิล
เป็นเสียงกลางแล้วก็ไดเวอร์อีก2ตัวเป็นบาลานซ์เมเจอร์รับหน้าที่ในย่านความถี่สูงตั้งแต่5กิโลเฮิรตซ์ขึ้นไปนะครับอันนี้จากข้อมูลที่ผมไปอ่านมาเบื้องต้นนะที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูภาพประกอบไปด้วยว่ามันอะไรยังไงนะที่เหลือก็ตัวในนี้เขาบอกว่าตัวสายนะสายหูฟังที่ให้มาเป็น High Purity Silver Plate Copper Cable ก็ตัวสายที่ให้มาเป็นทองแดง OFC เคลือบเงินอันนี้ก็เบสิกพื้นฐานแต่หัวปลั๊กเป็นโมดูล่าปลั๊กนะครับคือตัวหัวปลั๊กเปลี่ยนได้เป็นแบบถอดเปลี่ยนได้จะเอาเป็น 3.5 mm แบบ Single End หรือจะเป็น 4.4 mm Balance ก็ได้ตัวนี้เป็นสายหูฟังแบบถอดเปลี่ยนได้ถอดเปลี่ยนตรงปลายนะส่วนในด้านที่เข้าหูฟังเป็น 2 pin 0.78 อันนี้ก็ยอดนิยมนะครับนะแล้วก็ให้เอียร์ทิปมาหลายแบบสเปคเบื้องต้นอิมพีแดนซ์อยู่ที่32โอห์มนะครับขับไม่น่าจะโหดมากนะสเปคคือทั่วๆไปความไว107เดซิเบลบวกลบ3เดซิเบลนะครับ Frequency Response เนี่ย20 Hz ถึง20K อะไรเงี้ยพื้นฐานเบื้องต้นนะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวนี้ไปเร็วๆเอาเฉพาะตรงส่วนสำคัญแล้วกันอะไรที่พูดไปแล้วก็ผ่านไปก่อนนะเป็นรุ่นแรกนะที่เป็น Hybrid Diver ของทาง K-Fi ชื่อรุ่น Quadrio ก็มาจากเนี่ยมาจาก Quad ที่แปลว่า4นะครับก็เนี่ยก่อนหน้านี้เห็นไหม K-Fi ก่อนหน้านี้มีรุ่น K-Fi Clean K-Fi Klana แล้วก็ K-Fi Delcy ทุกรุ่นเนี่ยเป็น Single Diver หมดเลยเป็นหูฟัง In-Ear แบบ Diver เดี่ยวหมดเลยไอ้ Quadrio เนี่ยก็คือเป็น Quad Diver แล้วก็ใช้ Diver 2 ประเภทด้วยนะครับเมื่อกี้บอกไปแล้วนะว่าเสียงทุ้ม10มิลเสียงกลาง8มิลเป็นไดนามิกคู่นะครับแล้วก็บาลานซ์เมเจอร์คู่เลย2ตัวทำหน้าที่ในย่านความถี่สูงนะครับตัวไดเวอร์ที่เป็น10มิลนะครับเป็นไดเวอร์10มิลเดี๋ยวนะแล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือข้างในเขาแยกท่อนำความถี่ท่อของเสียงทุ้มท่อเสียงกลางท่อเสียงแหลมเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่านอกจากเขาจะใช้ตัวตัดแบ่งความถี่เป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ข้างในแล้วเนี่ยยังมีการแบ่งท่อทางเดินของเสียงในย่านความถี่ต่ำความถี่เสียงกลางแล้วก็ความถี่เสียงแหลมพวกนี้มีใช้ท่อเข้ามาจูนด้วยก็อันนี้ก็ไม่ใช่อะไรแปลกใหม่หูฟังอินเอียร์ที่เป็น Hybrid Multi Diver ส่วนใหญ่ก็จะมาก็หลายๆตัวก็จะมีระบบท่อนำเสียงแบบนี้นะครับตัว Diver 10 มิลนะครับมีรายละเอียดต่างกันนิดนึงตัว Diver 10 มิลเนี่ยตัว Diaphragm เป็น DLC หรือว่า Diamond Light Carbon ไอ้พวกเนี้ยมันจะแกร่งเป็น Diamond Light Carbon นะทำหน้าที่ในย่านความถี่ต่ำเลยนะครับส่วน driver 8 มิลลิเมตรที่ทำหน้าที่ในย่านเสียงกลางเนี่ยตัว diaphragm จะเป็นอีกแบบหนึ่งเป็น diaphragm PU บวก LCP คือฟิล์มพลาสติกliquid crystal polymer คือเป็นฟิล์มพลาสติกแล้วขอบเป็น PU หรือเป็น polyurethane คือเป็นยางคือขอบยางให้ตัวได้ดีรับหน้าที่ย่านเสียงกลางไปนะครับแล้วก็ด้านความถี่สูงเป็นบาลานซ์เมเจอร์ทำรับหน้าที่แต่ 5K 5กิโลเฮิรตซ์ขึ้นไปนะโน่นนี่นั่นบลาบลาบลาทีจูนิ่งโปรไฟล์อันนี้ก็คือไอ้ตัวท่อฟิลเตอร์ตรงปากทางออกเขาจูนเสียงมา3แบบไอ้ผ้าฟิลเตอร์ข้างในหนาบางไม่เท่ากันนะสีเงิน default ที่มาจากโรงงานเขาให้ตัวสีเงินมาสีเงินเนี่ยเขาบอกว่าบาลานซ์เสียงจะกลางๆส่วนสีทองเดี๋ยวจะมีตัวจริงให้ดูด้วยสีทองเนี่ยจะเน้นความโปร่งคือเสียงจะไบรท์ขึ้นในขณะที่ท่อสีดำเนี่ยจะมาทางวอร์มมาทางหนาอุ่นๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าแต่ละท่อเป็นยังไงนะอันนี้คือที่ผู้ผลิตเขาคุยมาอะไรอย่างเงี้ยนะตัวไอตัวกรอบหูฟังที่บอกใช้เครื่องจักร CNC แบบ5 แกนนะกลึงขึ้นรูปมาจากอลูมิเนียมอลลอยเนี่ยนะครับ1คู่ใช้เวลากลึง30นาทีนะครับ Dimension Tolerance คือขนาดความเพี้ยนหมายถึงว่าความแม่นยำของเครื่องจักรเนี่ยที่จะกลึงแต่ละตัวขึ้นมาเนี่ยมีความเพี้ยนไม่เกิน 0.01 มิลลิเมตรแล้วก็พอกลึงขึ้นรูปมาได้เนี่ยผ่านการขัดเคลือบแล้วก็ผ่านกระบวนการ Anodize ก็คือวิธีการแปลสภาพของผิวอลูมิเนียมให้มันมีความทนทานมากขึ้นเขาเรียก Anodize นะครับมักจะใช้ในพวกหน้ากากเครื่องเสียงนะครับ
แล้วก็ตัว housing เนี่ยมีความหนาที่บอกเป็นอลูมิเนียมอลลอยเนี่ยมีความหนาเพียงแค่ 0.06 มิลลิเมตรคือบางมากคือใช้โลหะมาทำแต่กลึงให้มันบางคือแกล่งแต่บางเพื่อลดน้ำหนักของตัวหูฟังเพราะฉะนั้นตัวบอดี้ของมันเนี่ยจะไม่ค่อยหนักมากไม่เหมือนพวกที่ใช้แบบทองเหลืองหรืออะไรเงี้ยนะไอ้พวกนั้นหนักเลยไอ้นี่อย่างคราวที่แล้วจำได้ไหมคราวที่แล้วตัวอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมพูดถึงไอ้ตัว Sifka Tray UTG ไอ้ตัวนั้นน่ะบอดี้เป็นซิงค์อลลอยหนักบอดี้นี่หนักมาเลยไอ้ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมแต่ไม่หนักหนึ่งคืออลูมิเนียมมันเบากว่าซิงค์อลลอยอยู่แล้วแต่ว่าเขากลึงให้มันบางด้วยเนี่ยคือที่เขาคุยไว้คือต้องการให้แกร่งแต่น้ำหนักเบาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนสายหูฟังก็ตัวนำเนี่ยเป็นออกซิเจนฟรีคอปเปอร์คือเป็นตัวนำทองแดงปลอดออกซิเจนเคลือบเงินความบริสุทธิ์สูงแยกตัวนำมาเป็นสายฝอยแล้วก็แยกตัวนำตีเดี๋ยวให้ดูตัวจริงดีกว่าหัวปลั๊กเนี่ยเป็นโมดูล่านะครับสามารถเปลี่ยนเป็น 3.5 Single End หรือว่า 4.4 บาลานซ์ได้เดี๋ยวนี้หูฟังระดับ Entry to Mid หรือว่าระดับเริ่มต้นถึงระดับกลางส่วนใหญ่เลยนะต้องมาแบบนี้คือไม่ต้องผลักภาระให้ผู้ใช้งานไปซื้อสายอัปเกรดแบบบาลานซ์เปลี่ยนเอาเองคือตัวเขาเปลี่ยนได้ที่ตัวหัวปลั๊กเลยนะครับเดี๋ยวนี้หูฟังระดับ 3-4 พันอะไรเงี้ยอย่าง Juice Defiant ตัวนั้นก็เปลี่ยนได้เหมือนกันแค่ 3,000 กว่าบาทเองไอ้ตัวนี้ 5,000 4-5,000 ก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้หมดละสเปคนะครับเดี๋ยวให้ไปดูนี่ให้ดูโครงสร้างข้างในโครงสร้างข้างในเนี่ย 3D Print Sound Chamber นะเป็นไส้ในแล้วก็เนี่ยตัวนี้เป็นกรอบข้างนอกไม่ได้เป็นชิ้นเดียวเป็นชิ้นนี้แล้วก็มีฝาปิดนะ Driver 10 มิล DLC Diaphragm Driver 8 มิล LCP บวก PU Diaphragm อันนี้เสียงทุ้มเสียงกลางแล้วนี่เป็นเสียงแหลมอันนี้เป็นท่อฟิลเตอร์ที่บอกที่สามารถเปลี่ยนได้ User สามารถเปลี่ยนได้อันนี้เป็นจุกหูฟังนะครับประมาณนี้ไปดูข้อมูลลึกๆไปก่อนนั้นอีกนะมันจะมีภาพประกอบอันนี้ไม่ใช่หรอกอยากให้ดูภาพประกอบไฮบริดใช้ไดเวอร์2แบบใช้ไดเวอร์ทั้งหมด4ตัวนี่ให้ดูข้างในก็คล้ายๆภาพเมื่อกี้เนาะประมาณนี้แหละนะผมบังไหมเนี่ยอันนี้ที่บอกท่อนำเสียงที่บอกเนี่ยเป็นท่อแยกท่อไปแยกท่อไปเสียงทุ้มเสียงกลางเสียงแหลมนะครับมีอะไรน่าสนใจอยากให้เห็นรูปชัดๆเพราะว่าตัวจริงเราไม่สามารถทะลุเข้าไปเห็นข้างในมันได้ใช่ไหมมันเล็กนะนี่ไอตัวหัวปลั๊กอันนี้ทำอย่างดีเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าดียังไงทำมาดีมากดีไม่ต้องเหล่ตามอง มีมาร์กมีอะไรบอกครบเลยแล้วก็ตัวแกนเงี้ยเป็นแบบยื่นออกมาไม่หลบเข้าไปในหลุมนะเวลาเสียบก็เสียบง่ายด้วยแล้วก็ล็อกได้มีสกรูให้ล็อกได้แน่นหนาคือทำมาดีกว่าใน Juice Defiant นะครับสายที่บอกจุกหูฟังให้มาจุกเรียกว่ามันต้องโดนมันต้องเหมาะกับเราสักคู่พร้อมกล่องใส่อย่างดีนะครับสเปคบอกไปแล้วไปดูตัวจริงดีกว่าเดี๋ยวจะอันบ็อกแห้งๆให้ด้วยนะครับว่าจำลองการอันบ็อกซ์แล้วกัน K-File Qualtio ประมาณนี้ให้ดูสเปคข้างหลังอีกทีหนึ่งก็ตรงกับที่เมื่อกี้เราพูดนั่นแหละนะครับจุดสำคัญคืออันนี้แนะนำท่านผู้ชมอย่างเงี้ยดูจากสเปคนะครับความไว107 impedance 32ดูจากตรงเนี้ยพอจะเชื่อได้ว่าขับไม่ยากมากใช้คำว่าขับไม่ยากมาก impedance ต่ำๆอย่างเทียบกับ Super Mic 4ของซิมก่อนเนี้ย7 โอห์ม7 โอห์มกับ32 โอห์ม32 โอห์มแอมเหนื่อยน้อยกว่านะครับแอมไม่ต้องเจออิมพีแดนซ์ประหลาดนะครับ32 โอห์มส่วนใหญ่พวกแดกแอมอะไรเงี้ยมันจะไม่เหนื่อยมากอะไรทำนองนี้นะผลิตจีนเมดอินไชน่าโน่นนี่นั่นตัวเนี้ยล่าสุดผมเห็นในเว็บยังไม่ลงข้อมูลนะเว็บของเขาเองเนี่ย K-File Elect เนี่ยยังไม่ลงข้อมูลนะแต่ลงไว้ในเพจละเปิดตัวนี้แหละสดๆร้อนๆอันบ็อกแห้งๆอุปกรณ์อาจจะไม่ได้อยู่ในกล่องครบนะ
เพราะผมเอามาใช้แล้วแต่เดี๋ยวจะเล่าว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนแล้วกันตอนมาเนี่ยหูฟังมันอยู่ตรงนี้เสียบมาตรงนี้เลยหูฟังมันหน้าตาแบบนี้เป็นทรงแบบเหมือนหยดน้ำใช่ไหมทรงมันจะทื่อๆหน่อยนะแล้วก็ตัวค่อนข้างใหญ่แต่ไม่หนักมากไม่หนักมากมันจะเสียบตรงนี้แล้วก็แยกสายมานะครับสายมันก็จะแยกมาในกระเป๋ากล่องเนี้ยเป็นกล่องใหญ่เลยใส่ทุกอย่างใส่ everything มาในนี้หรือเปล่าเนี่ยมันจะมาเป็นชั้นๆแบบนี้นะไอ้นี่ใส่อะไรมาวะไอ้กล่องนี้นะกล่องนี้น่าจะใส่นี่กล่องนี้มันใส่นี่มาจุกหูฟังเนี่ยจุกหูฟังที่บอกมันใส่กล่องนี้มานะครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีนี่แล้วมันก็มีเคสมาให้อันหนึ่งมีเคสมาให้เคสเนี่ยมันใส่มาในกล่องนี้นะครับเคสมันใส่มาในกล่องนี้เคสก็หน้าตาดูดีนะแล้วก็สายใส่มาในเคสสายหูฟังมันใส่มาในเคสแล้วตัวรวมพวกหัวปลั๊กตัวแปลงอะไรเงี้ยแล้วก็พวกท่อนำท่อฟิลเตอร์เสียงเนี่ยใส่มันในนี้หมดเลยนะครับเดี๋ยวมาคุยอีกทีเดี๋ยวไล่ไปทีละสเต็ปนะก็จำลองการอันบ็อกซ์คร่าวๆแบบนี้อันนี้เป็นคู่มือ user manual แล้วก็วารันตีการ์ดในตัวอะไรอย่างนี้แล้วก็สอนวิธีการตำแหน่งสายโน่นนี่นั่นนี่พื้นฐานนะแล้วก็เนี่ยการเปลี่ยนหัวปลั๊กตรงนี้ก็ไม่ต้องดูก็ได้ถ้าดูรีวิวอันนี้แล้วก็ไม่ต้องดูพวกนี้ละมีอะไรหลงเหลืออยู่ในนี้ไหมอันนี้วิธีสอนวิธีเปลี่ยนไอตัวท่อฟิลเตอร์เสียง interchangeable nozzle นะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนท่อนำเสียงเนี่ยผมบอกให้ระวังคุณเปลี่ยนครั้งแรกเนี่ยถ้าไม่จำเป็นอย่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะไอตัวปลั๊กเกนตัวโอลิงมันจะเสียหายซะก่อนโอลิงมันก็ไม่ค่อยทนเป็นยางเส้นเล็กๆนะเก็บละมีแค่นี้แหละนะครับมาดูนี้สิ่งที่เราจะได้นะครับก็อย่างที่เมื่อกี้เขาบอกไว้ในเว็บไซต์นะว่าเราจะได้อะไรบ้างนะนี่ตัวหูฟังตัวสายผมบอกเลยตัวบอดี้หูฟังตัวสายแล้วมันดูดีมากดูแบบจริงจังนะเห็นไหมไม่มีตรงไหนดูจ่อยๆเลยตรงปกไหมตรงปกสุดๆนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นตรงนี้เป็นสลักลงไปเลยนะตรงเนี้ยมีความลึกนะเนี่ยมันเป็นตัวลึกลงไปนะแล้วงานก็เรียบร้อยนะครับงานเนี่ยให้ดูใกล้ๆเดี๋ยวจะเจาะแต่ละจุดอีกทีหนึ่งสายหูฟังก็อย่างนี้นะเนี่ยนะครับสายหูฟังหัวปลั๊กที่เป็นโมดูล่าสายให้มาก็1.20 นะสแตนดาร์ดมาตรฐานกำลังดีนะนี่พิมพ์ยี่ห้อ K-Fi เห็นไหมแล้วก็สายที่เป็น 4.4 วิธีเปลี่ยนนะครับวิธีเปลี่ยนเห็นลูกศรตรงนี้ไหมเวลาใส่ให้มันตรงกันแค่นั้นเองครับตำแหน่งขั้วก็จะเป๊ะเลยมันมีตัวล็อกอยู่หมุนตรงนี้ออกนะครับเนี่ยหมุนออกปุ๊บแล้วก็ดึงเลยหมุนคลายล็อกมันออกแน่นครับเนื้องานเลยดูดีไปหมดนะหูฟัง 4,000 กว่าบาทนะถ้าเราจะเปลี่ยนเป็น 4.4 ก็แค่นี้ครับเอาตัวอีกตัวหนึ่งอะแดปเตอร์อีกตัวหนึ่งเข้ามาแล้วก็เล็งให้ลูกศรมันตรงกันเห็นไหมเล็งให้ลูกศรมันตรงกันตอนนี้ผมจะไม่ตรงละเพราะไฟมันแยงตาเดี๋ยวเล็งให้ลูกศรมันตรงกันใช้ได้นะแล้วก็มันแน่นแล้วก็นี่ล็อกหมุนล็อกเข้าไปแค่นี้สายของเราก็จะเป็นสายบาลานซ์ที่เป็นหัว 4.4 แล้วนะครับอย่างที่บอกจริงๆแล้วไอหูฟังพวกนี้มันไม่ได้ต้องการกำลังขับอะไรเยอะหรอกแต่ว่าหลายๆคนยังเข้าใจว่า 4.4 บาลานซ์เอาจากแดกจากอะไรเงี้ยมันได้เรื่องของกำลังอย่างเดียวคุณต้องไปดูที่ผมเคยทำตอนที่เป็นว่าfully balance มันคืออะไรคำว่าบาลานซ์คืออะไรบาลานซ์เนี่ยไม่ใช่ได้แค่เรื่องของกำลังขับนะมันได้เรื่องของ sound quality หรือว่าคุณภาพเสียงด้วยนะครับไปดูเอา
อะไรประมาณนี้เปลี่ยนกลับตัวเนี้ยมาเบื้องต้นตัวนี้ผมเบิร์นอยู่จริงๆฟังเว็บแรกมันก็มีแววจะดีแล้วนะจริงๆฟังเว็บแรกก็มีแววจะเสียงดีตั้งแต่แกะกล่องแล้วเพียงแต่ว่าไปให้มันยืดเส้นยืดสายสักหน่อยนะครับผมก็เบิร์นอยู่ไม่กี่วัน2-3 วันนะครับก็ฟังได้แล้วก็ไม่มีประเด็นอะไรแล้วนะหัวล็อกได้นะไม่ต้องกลัวดึงเข้าดึงออกจะหลุดใช่ไหมปั๊มยี่ห้ออะไรอย่างดีดูแล้วตั้งใจทำนะมันจะเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่มีหูฟังแค่4 รุ่นเองนะจะให้ดูอะไรกันนี่สิ่งที่เขาให้มานะครับสิ่งที่เขาให้มานี่ตัวฟิลเตอร์ที่บอกอันนี้เป็นท่อสีดำเห็นไหมท่อสีดำอันนี้เป็นท่อสีทองเนี่ยเป็นท่อสีทองเห็นทองนะอันนี้ทองอันนี้ดำจำได้ไหมสีทองเนี่ยไบรท์นะครับสีดำเนี่ยนุ่มสีดำเนี่ยวอร์มนะนุ่มส่วนที่มันติดมากับหูฟังตั้งแต่โรงงานเนี่ยมันเป็นสีเงินนะครับอันนี้พอผมขอถือโอกาสบอกเลยผมลองฟังหมดแล้วก็ผมก็ชอบที่มันมาจากโรงงานนี่แหละนะครับผมชอบสีเงินที่มันมาจากโรงงานนี่แหละผมว่าสมดุลอะไรมันกำลังพอดีอยู่แล้วตอนเปลี่ยนเป็นสีทองเดี๋ยวเล่าให้ฟังตอนเปลี่ยนเป็นสีทองนะครับผมว่ามันบางไปเลยบางจนแบบโฉงฉางนะครับแหลมฟิวฟ้าวออกแนวแหลมฟิวฟ้าวก็ไม่ชอบส่วนพอมาเป็นฟิลเตอร์สีดำนะครับฟิลเตอร์สีดำเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าส่วนที่มันควรจะกระจ่างชัดควรจะแบบพลิ้วได้มันก็ดันทึบไปอีกนะเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วอันนี้แล้วแต่ชอบลองเปลี่ยนเอาสนุกก็ได้นะนี่เป็นฟิลเตอร์สีดำนะครับเบื้องต้นเขาบอกมันจะต่างกันที่ผ้าข้างในความหนาของผ้าที่ใส่ไว้ในตัวฟิลเตอร์นะที่ทำให้เสียงมันต่างกันอะไรประมาณนี้แหละนะครับก็สรุปว่ารีวิวเนี้ยเนื่องจากผมชอบฟิลเตอร์สีเงินนะคือฟิลเตอร์แบบบาลานซ์ก็คือไม่เน้นทุ้มไม่เน้นแหลมเนี่ยนะครับผมก็จะใช้ฟิลเตอร์ตัวเนี้ยนะครับอ้างอิงไปตลอดการรีวิวนี้แล้วกันนะครับอีกอันนึงที่เป็นความแตกต่างที่เราจะสามารถเล่นกับมันได้นะส่วนท่านผู้ชมจะชอบแบบไหนไปลองดูที่เมื่อกี้ผมบอกอย่างหนึ่งว่าผมแนะนำให้ถอดเข้าถอดออกใช่ไหมครับเนี่ยผมจะให้ดูอะไรเนี่ยตัวฟิลเตอร์สีทองของผมมีเกิดความเสียหายไปแล้วนะครับคืออย่างนี้คือผมจะไม่ได้ทำให้ดูตรงนี้อีกทีนะเดี๋ยวมันจะเสียมากขึ้นนะคืออย่างนี้ไอตัวท่อฟิลเตอร์เนี่ยครับไม่รู้จะท่านผู้ชมจะเห็นได้จากกล้องหรือไม่คือวิธีการถอดเข้าถอดออกจากตัวหูฟังไม่มีอะไรมันก็หมุนเกลียวออกเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นเกลียวเล็กๆเห็นไหมไอตรงปากทางออกเมื่อกี้นะครับก็แค่หมุนเกลียวของเดิมออกแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปแต่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าตรงเกลียวตรงเนี้ยมันจะมีโอลิงตัวดำๆอยู่เป็นยางวงสีดำๆเห็นไหมไอยางวงตรงเนี้ยคือผมไม่ได้เจอกับไอหูฟังรุ่นเนี้ยเป็นครั้งแรกนะไอพวกหูฟังที่สามารถเปลี่ยนฟิลเตอร์ได้อย่างเงี้ยส่วนใหญ่ตรงโอลิงเนี้ยจะขาดคือเวลาเราหมุนเข้าไปเนี่ยเราก็จะหมุนแบบให้มันแน่นประมาณนึงแต่ถ้าเราหมุนเข้าหมุนออกหมุนเข้าหมุนออกไอ้ยางโอลิงตรงเนี้ยมันถูกบดเข้าบดออกไปเรื่อยๆแล้วมันจะขาดถ้าไม่ขาดก็หล่นหายนะครับถ้าหล่นหายแล้วเกิดอะไรขึ้นมันก็จะทำให้การซีลเสียงตรงเนี้ยมันด้อยลงไปมันก็จะไม่ได้เป็นอย่างที่มันควรจะเป็นเห็นไหมยางโอลิงดำๆตัวเล็กๆนิดเดียวเนี้ยตรงเนี้ยมันแถบดำคาดตรงเนี้ยไอฟิลเตอร์สีทองของผมข้างหนึ่งมันขาดไปแล้วเนี่ยยางวงอันแค่นี้เองเนี่ยอันแค่นี้เนี่ยอันนี้มันขาดแล้วเห็นมันขาดนะครับแต่บังเอิญโชคดีที่ผมไม่ชอบสีทองก็อันนี้ท่านผู้ชมถ้าลองครั้งแรกก็เบามือหน่อยแล้วก็ลองแล้วอย่าลองเข้าลองออกบ่อยๆอย่าถอดเข้าถอดออกนั่นแหละนะครับตรงนี้มันบอบบางมันเป็นยางวงอันเล็กๆนิดเดียวเองเล็กพอๆกับเส้นผมนะมันจะเสียหายได้ง่ายแค่นั้นเองครับส่วนไอ้ตรงเนี้ยแข็งแรงไอ้ตรงท่อไอ้เนี่ยไอ้ขั้ว 3.5 4.4 อย่างเงี้ยถอดเข้าถอดออกเอาไอ้มาร์กตรงนั้นไอ้มาร์กตรงที่เป็นลูกศรให้มันตรงกันก็พอนะไม่มีความเสียหายแน่นอนไอ้กระเป๋าตัวนี้ก็คุณภาพดีนะครับวัสดุอะไรเงี้ยก็ดีอย่างน้อยผมจำได้ว่าดีกว่าในรุ่น K-Fi Clean ตัวที่หูฟังระดับเริ่มต้นของยี่ห้อนี้เขานะครับ
ตัวกระเป๋าวัสดุดีกว่าแล้วก็ไม่ค่อยหนามากเขาดีไซน์มาแบบนี้นะครับไม่ค่อยหนามากอีกจุดหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงในระหว่างการใช้งานคือผมไม่แน่ใจว่าทำไมก็ถึงให้จุกหูฟังมาเยอะขนาดนี้ทุกท่านผู้ชมคือจุกหูฟังเนี่ยให้มาทั้งหมดคือนอกจากตัวที่ติดมากับตัวหูฟังนะให้มาทั้งหมด4แบบนี้ไม่เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็แต่ละแบบเนี่ยมี3ขนาดของเดิมที่เนี่ยอันนี้ผมใส่ให้มันไม่เหมือนกันของเดิมที่มันติดจากโรงงานเนี่ยมันเป็นแบบนี้ผมเรียกมันว่าหนาดำหนาเนื้อตรงนี้มันจะหนาดำหนาผมเลือกดำหนาเนี่ยมันจะอยู่ในกลุ่มนี้พูดง่ายว่าดำหนาเนี่ยมันจะให้มาทั้งหมด4ไซส์นะครับเนี่ยคือไซส์ที่เหลือเนี่ยอันนึงคือติดมากับตัวหูฟังไซส์หนึ่งติดมากับตัวหูฟังส่วนที่เหลืออีก3ไซส์เนี่ยมันจะแพ็คมาในกล่องอันนี้นะครับเนี่ยผมเรียกว่าดำหนานะครับส่วนที่ผมเปลี่ยนใช้งานในปัจจุบันเนี่ยผมเรียกว่าดำบางนะครับเห็นไหมความหนาบางมันจะไม่เท่ากันนะมันจะบางกว่าทั้งตัวเนื้อตรงนี้ทั้งตัวเนื้อตรงนี้แล้วก็บางกว่าทั้งตัวแกนข้างในนะครับมันจะนิ่มกว่าด้วยนะครับก็อันนี้ผมมองว่าเขาอาจจะให้เราเลือกใช้ไม่ว่ามีส่วนกับเสียงนะตรงนี้มีผลกับเสียงนะครับแล้วก็มีผลกับการความกระชับในการสวมใส่คนที่ใช้หูฟังอินเอียร์รู้ดีอยู่แล้วว่าเวลาใส่แล้วมันกระชับแล้วมันซีลเสียงได้ดีอันนี้สำคัญนะถ้าคุณเลือกได้ดีแล้วเนี่ยนอกจากการเสียงรบกวนจากภายนอกได้ดีเนี่ยคุณยังจะใส่สบายแล้วแถมยังได้เสียงที่ดีด้วยเพราะนั้นอันนี้หูใครหูมันนะครับท่านผู้ชมจะใช้แบบผมเลือกตามผมก็ได้ถ้ามันใส่แล้วมันดีนะครับเพราะฉะนั้นเขาให้มาเยอะขนาดนี้ท่านผู้ชมเลือกเอาที่เหมาะหูท่านผู้ชมเพราะหูของเราสรีระไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าตามผมไปทุกอย่างนะเพราะว่าหูของคนเราสรีระไม่เหมือนกันแต่อันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าผมลองเล่นแล้วผมชอบอะไรเงี้ยมันก็มีสีขาวบางกับหนาเหมือนกันนะไอ้สีขาวไส้ดำมันจะหนากว่าสีขาวที่ไส้ขาวมันจะบางกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะก็ผมหลังจากที่ผมลองเลือกมันทุกแบบแล้วนะสุดท้ายผมมาจบที่ดำบางคือกลุ่มนี้นะครับก็เลยเอาหูที่มันมาจากโรงงานเนี่ยหงายไว้ให้เห็นเนี่ยว่ามันคือหูจากโรงงานนะอะไรเงี้ยสุดท้ายผมเลือกดำบางนะเพราะฉะนั้นเสียงที่ผมจะพูดถึงต่อจากนี้ไปก็คืออ้างอิงเมื่อตอนที่ผมใช้จุกหูฟังแบบดำบางคืออันนี้ชุดนี้นะครับไส้ข้างในมันจะเป็นสีเทาๆอ่อนๆมันจะไม่ดำนะครับอันนี้ก็เก็บไว้ใช้อุตส่าห์ทำมาให้อย่างดีแล้วนะครับแต่ใส่ลงไปในกระเป๋าได้ไม่หมดนะอันนี้ก็เลือกแล้วเก็บไว้ในกล่องหรือเก็บไว้ที่บ้านก็แล้วกันสุดท้ายแล้วผมเลือกใช้ดำบางครับข้างในก็ให้เห็นประมาณนี้ทำไมถึงเลือกใช้นี้ผมว่าสมดุลเสียงมันไม่พุ่งมากแล้วมันก็ทุ้มกลางแหลมมาครบแล้วก็มันไม่ได้มีอะไรความถี่ใดความถี่หนึ่งที่มันฟังดูประหลาดหูอันนี้เอาตามสแตนดาร์ดผมมาตามมาตรฐานผมก็แล้วกันนะไอตัวดำบางเวลาใส่จะใส่ยากหน่อยต้องยัดหน่อยเพราะมันบางมันจะยู่ง่ายนะเท่านั้นเองครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเบื้องต้นผมลองตัวนี้นะครับอันนี้เอาเป็น first impression ก่อนแล้วกันว่าลองแล้วรู้สึกยังไงนะครับเว็บแรกนะผมเลือกเพลย์ลิสต์มาประมาณนึงวันนี้เพลย์ลิสต์จะมีความแปลกไปจากเดิมเล็กน้อยเนี่ยเป็นเพลย์ลิสต์ที่ใช้ฟังกับ K-File Quantio นะครับไปลอกการบ้านตามได้คือเพลงเหล่านี้ผมเลือกมาทั้งหมดเนี่ยคือเพลงที่ผมลองฟังแล้วมีหลากหลายจะเห็นว่ามีหลากหลายประเภทมากผมฟังแล้วผมโอเคกับหูฟังตัวนี้นะครับก็เบื้องต้นก็สตาร์ทที่เพลง Company นะจากอัลบั้ม Modern Cool เวอร์ชันที่เป็น24 บิต96 กิโลเฮิรตซ์นะผมมันก็ใช้เพลงนี้เป็นเพลงพื้นฐานเวลาเทียบกันเองหรือว่าดูระดับความดังนะว่าประมาณไหนก็เบื้องต้นเดี๋ยวเล่าให้ฟังเวลาเทียบตรงนี้ผมจะขอเทียบแบบในโหมดที่เป็น 3.5 นะอันนี้เล่าให้ฟังว่าพอเปลี่ยนเป็น 4.4 มันก็ทุกอย่างมันก็ improve ขึ้นอย่างที่ควรจะเป็นนะถ้าเกิดตัว DAC ตัว amp ของคุณมันคุณภาพดีพออยู่แล้วนะครับแต่อันนี้เบื้องต้น
เล่าให้ฟังที่ขั้วต่อ 3.5 ก็แล้วกันนะว่ามันจะได้เสียงประมาณไหนอะไรยังไงคือเบสิกอ่ะสำหรับเบสิกสำหรับเผื่อคนที่แบบไม่ได้มีอุปกรณ์ที่เป็น 4.4 อะไรอย่างงี้นะแป๊บนึงนะดูโพยก่อนจำไม่ได้หรอกจดไว้หมดเอาก่อนอื่นเล่าให้ฟังคือหูฟังตัวเนี้ยแว็บแรกที่ใส่เข้าไปเนี่ยคือบอดี้มันใหญ่นะแว็บแรกผมกังวลเล็กน้อยว่าบอดี้มันจะใหญ่เกินไปหรือเปล่าพอใส่เข้าไปปุ๊บก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรเพียงแต่ว่าเวลาใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่รู้สึกว่ามันเยอะไปหน่อยคือมันยื่นมาเยอะมันยื่นอาจจะหูเยอะใครจะชอบใส่นอนเนี่ยอาจจะเจ็บนะครับมันยื่นจากหูเยอะบอดี้ค่อนข้างใหญ่แต่ใส่หูผมเนี่ยพอดีแล้วก็ด้วยความที่มันใหญ่เนี่ยตรงนี้มันซีลหมดเป็นหูฟังที่พอเราเลือกจุกพอดีแล้วเนี่ยมันตัดเสียงรบกวนภายนอกได้ดีมากเงียบเลยใส่เข้าไปเนี่ยน้องๆกับการมี active noise cancellation เลยมันบล็อกเสียงจากภายนอกได้ดีกันเสียงภายนอกได้ดีนะเว็บแรกที่รู้สึกได้นะแล้วก็ความใหญ่ของมันเนี่ยสำหรับผมเนี่ยไม่ค่อยเป็นอุปสรรคสักเท่าไหร่เพราะว่าไม่รู้เพราะอะไร คืออย่างนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันใหญ่แต่ยื่นมากก็ได้พอยื่นมากปุ๊บเนี่ยการใส่เข้าไปเหมือนกับว่าเราไม่ต้องดันเข้าไปมากสำหรับผมว่ามันไม่ได้เป็นอุปสรรคกับผมแล้วแต่ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ผมเห็นน้องบางคนบอกหูเขาเล็กหูเล็กก็ลองดูก่อนแล้วกันถ้ามีโอกาสนะครับก่อนอื่นเลยงานเรียบร้อยนะครับอุปกรณ์จุกจิกให้มาเยอะอุปกรณ์มาตรฐานที่ให้มาแต่ว่าอย่างที่บอกก็บางชิ้นก็ลองครั้งแรกแล้วก็เก็บแล้วก็ไม่ได้ใช้อีกอะไรเงี้ยนะตัวผมประทับใจตรงนี้มากไอ้ตัวหัวล็อกเนี่ยครับแน่นหนาแล้วก็ง่ายแล้วก็ดูตั้งใจทำนะงานเงินเนียบเลยนะครับตัวฟิลเตอร์เสียงเดี๋ยวเล่าให้ฟังเมื่อกี้ตัวฟิลเตอร์เสียงที่บอกว่ามีฟิลเตอร์สีทองเสียงไบรท์ขึ้นใช่ไหมสีดำเสียงหนาขึ้นเนี้ยแต่ทั้งหมดทั้งมวลเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยแนวทางเสียงก็ยังคล้ายๆของเดิมอยู่คือแนวทางหูฟังตัวเนี้ยคือเป็นแนวทางของเสียงเปิดกระจ่างสดใสเสียงกว้างนะครับแล้วก็รายละเอียดหยุมหยิมเวลาเราเปลี่ยนท่อท่อฟิลเตอร์แนวทางของเสียงก็ยังมีอยู่แต่ว่าโทนเสียงที่เปลี่ยนไปนะครับจุกหูฟังเมื่อกี้เล่าไปแล้วนะว่าแบบไหนที่ผมลองเปลี่ยนวิธีการเลือกฟังว่าจุกหูฟังแบบไหนโอเคแล้วเนี่ยสำหรับผมก็คือมันให้สมดุลเสียงที่น่าฟังแล้วก็เสียงเนี่ยมันไม่ลุกเร้าจนเกินไปเพราะตัวหูฟังมันค่อนข้างโอเพนอยู่แล้วนะมันค่อนข้างมีไปในโทนไบรท์มากกว่าโทนวอร์มอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันไม่ควรจะมากเกินไปถ้ามากเกินไปเวลาฟังแล้วมันจะเหนื่อยมันจะล้าหูได้ง่ายนะครับตัวนี้เป็นหูฟังมัลติไดรเวอร์ความไวระดับปานกลางนะครับแต่เนื่องจากมันเป็นหูฟังที่ค่อนข้างเปิดเผยเพราะฉะนั้นคุณภาพของแดกของแอมป์ที่ใช้นะครับคุณจะต้องเลือกเฟ้นพอสมควรนะครับไม่ใช่ว่าเอาหางหนูอีลุยฉุยแฉกอะไรมาใช้ก็ได้มันฟ้องตายเลยนะครับนะเราต้องเลือกแดกแอมป์ดีๆหน่อยว่างั้นเถอะจะดับ DAP ก็ DAP ดีๆหน่อยมาใช้กับมันอย่าถึงขั้นเสียบ 3.5 ของคอมพิวเตอร์ตรงๆเลยนะครับมันจะไม่คุ้มตัวหูฟังเพราะว่าแดกแอมป์เหล่านั้นเนี่ยมันไม่เหมาะนะครับมีความช่างฟ้องปานกลางครับสมดุลเสียงดีรายละเอียดเสียงตลอดย่านความถี่เนี่ยดีหมดนะครับเสียงกลางลอยสะอาดไม่จมนะครับเป็นหูฟังไม่เน้นเบสที่ไม่ได้รู้สึกว่าเบสบางด้วยในเวลาเดียวกันคือไม่บ้าเบสแต่เบสก็ไม่น้อยนะครับเวทีเสียงมีความกว้างขวางโอโถงตามต้นฉบับของเพลงที่บันทึกมาพูดง่ายว่าเพลงไหนมันจะกว้างมันกว้างเลยแต่ถ้าเพลงไหนมันจะไม่กว้างมันก็ไม่กว้างโทนเสียงเปิดเผยมีความเพี้ยนต่ำเนี่ยนะครับผมฟังแล้วเสียงสะอาดมันสามารถบ่งบอกได้ว่าไดรเวอร์ที่เขาใช้เนี่ยเป็นไดรเวอร์คุณภาพดีไม่ได้ใช้ไดรเวอร์กากอะไรทำนองนี้นะครับคราวนี้เรามาเจอตัวเปรียบเทียบแล้วครับผมเลือกหูฟังมา3รุ่นเลือกตามความรู้สึก1มันต้องเป็นหูฟังประเภทมัลติไดเวอร์เหมือนกันเป็นไฮบริดมัลติไดเวอร์เหมือนกันแล้วก็ราคาไม่หนีกันมากตัวแรกที่ขึ้นชกกับตัว Quadrio คือตัวนี้ครับ Juicia Defiant ใครจำได้บ้างรีวิวไปแล้วเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วมั้งนะครับ Juicia Defiant นี่ก็เห็นโฮลิไซเปิดพรีออเดอร์อยู่เหมือนกันไม่รู้ของมาหรือยังนะนี่ขวามือ
เป็นหูฟัง Hybrid Multi Driver เหมือนกันหน้าตาแบบมาอย่างนี้เลยฟุ้งฟิ้งยิงของแก้วนะตัวจูเซียม Defiant ผมเรียก Defiant แล้วกันสั้นๆนะครับราคาขายเนี่ยตัวนี้นะครับ Defiant เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาทตัวนี้เป็น Hybrid Multi Driver ใช้ Dynamic Driver แค่ตัวเดียวอันนี้ใช้ Dynamic Driver 2 ตัวอันนี้เป็น Dynamic Driver 10 มิลลิเมตร 1 ตัวรับหน้าที่ในย่านความถี่ต่ำนะครับเสียงทุ้มแล้วก็ใช้ Balance Major อีก3ตัวรับหน้าที่ในย่านความถี่เสียงกลางแล้วก็ความถี่เสียงสูงเสียงแหลมนะครับแล้วก็เป็นระบบ3ทางเหมือนกันคือมีแยกทุ้มกลางแหลมนะครับคือพื้นฐานดีไซน์มาในแนวทางเดียวกันเพียงแต่ว่าเปลี่ยนตัวไดเวอร์กันนิดหน่อยตัวนี้เสียงกลางเป็นไดเวอร์ไดนามิกตัวนี้เสียงกลางเป็นไดเวอร์บาลานซ์เมเจอร์นะครับประมาณนี้นะแล้วก็จูนเสียงโน่นนี่นั่นมาตัวนี้ก็มีท่อแยกข้างในเหมือนกันนะครับคู่นี้นะครับท่านผู้ชมตั้งใจฟังดีๆนะคู่นี้นะครับเป็นหูฟังแนวเสียงเปิดเผยทั้งคู่นะครับฟังผิวเผินมีความคล้ายกันหลายส่วนแต่เมื่อเปรียบเทียบกันไปมาแล้วนี่นะครับตัว Defiant เนี่ยฟังซอฟต์กว่าแล้วก็เซฟกว่าแปลว่าฟังกับซอสที่บันทึกมาไม่ค่อยดีมันก็จะไม่ค่อยขี้ฟ้องมากนักเมื่อเทียบกับตัว Quadrio นะครับในที่นี้คำว่าเซฟกว่าในที่นี้ผมมองได้เป็นอีกคำหนึ่งคือ compromise กว่าคือมีความประนีประนอมมากกว่าตัว Quadrio จะฟังดูเข้มงวดจริงจังกว่าเมื่อมันจะพูดถึงว่าเมื่อจะใช้เช็คว่าต้นฉบับนั้นๆน่ะบันทึกเสียงมันได้ดีแค่ไหนไอ้นี่มีความเป็นมอนิเตอร์สูงกว่านะครับนะตัวนี้มีโทนเสียงกลางพอมันฟังซอฟต์กว่าเนี่ยย่านเสียงกลางเนี่ยมันฟังเป็นโทนอุ่นกว่านะส่วนซีบิแลนหรือเสียงลมลอดไรฟันเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากแต่มันจะไม่พุ่งเท่าตัวควอติโอมันจะอย่างที่บอกมันจริงจังกว่ามันแหลมก็คือแหลมมาเลยไอ้นี่มันจะฟังเป็นแหลมแบบซอฟถ้าเทียบกันนะไอ้นี่คล้ายๆซอฟโดมถ้าเป็นทวิตเตอร์บ้านนะเป็นลำโพงบ้านเนี่ยอันนี้จะเป็นแนวซอฟโดมอันนี้จะเป็นแนวแบบโดมอลูมิเนียมที่จูนเสียงมันได้ดีอลูมิเนียมที่มันไม่แข็งนะครับนะอันนี้จะเป็นลักษณะซอฟโดมนุ่มมาเลยนะครับแต่มันก็พลิ้วได้แต่มันนุ่มอันนี้ออกไปทางสดจริงจังนะครับแต่ฟังดูเผินๆนะครับเหมือนจะฟังดูไอ้นี่ฟังเป็นมิวสิคอลกว่าใช่ไหมแต่ไม่คือมันแล้วแต่แนวเพลงที่เราฟังแล้วแต่ซิสเต็มที่เราใช้นะครับเพราะว่าเมื่อผมพิจารณาในแง่ของคุณลักษณะที่เป็นบวกกับไอ้ตัว K5 Quadrio บ้างนี่นะครับตัวเนี้ยตัว Quadrio เนี่ยมันจะได้ Impact ของเสียงที่คมชัดกว่าหนักแน่นกว่าคือเวลาเราฟังพวกแจ๊สพวกอะไรที่มีสแนร์มีอะไรเงี้ยหรือว่าฟังเนี้ยอย่างเงี้ยโมเดิร์นคูลเนี่ยสแนร์ของไอเนี้ยชัดกว่าสมจริงกว่าผมมาร์กไว้ว่าสแนร์เสียงสแนร์นะครับของ K5 Quadrio นะรวมถึงพวกเครื่องเป่านะครับตัว K5 Quadrio เนี่ยเรนเดอร์ออกมาได้สมจริงกว่าชัดเจนสมจริงกว่านะครับแล้วก็พอพูดถึงในย่านความถี่ต่ำเนี่ยการแยกแยะรายละเอียดของอะคูสติกเบสโดยเฉพาะในแท็กนี้ที่อะคูสติกเบสมันมากๆเนี่ยตัว K5 Quadrio แยกแยะรายละเอียดของเสียงเบสได้ดีกว่านะครับนะเพราะงั้นเวลาเราฟังโดยรวมๆว่าเนี่ยชัดเจนนะครับว่า K5 Quadrio เนี่ยให้เสียงที่เป็น High Resolution กว่า High Resolution ในที่นี้หมายว่าสามารถถ่ายทอดแยกแยะรายละเอียดของเสียงออกมาได้มากกว่านะครับโดยเฉพาะในงานบันทึกเสียงที่ดีๆอย่างอัลบั้มนี้เป็นต้นนะอัลบั้มนี้มันมีทุกเสียงเลยมีทั้งทุ้มมีทั้งกลางมีทั้งแหลมหลากหลายมีทั้งเปียโนมีทั้งเบสมีทั้งเครื่องเป่าเพราะฉะนั้นถึงว่าผมทำไมถึงเลือกใช้แท็กนี้บ่อยแท็กเดียวเนี่ยมันวัดอะไรได้หลายๆอย่างนะครับนะแล้วอีกอันหนึ่งที่ทำให้ K5 Quadrio มันดูเด่นเป็นพิเศษเลยคือเพลงนี้ครับเพลง Calypso Bird จากอัลบั้ม Monkey Hip Gumbo อัลบั้มเพลงชุดนี้โดยเฉพาะเพลงนี้อย่างที่บอกผมเอาไว้วัดเวลาคือเพลงชุดนี้ถ้าใครเคยฟังหรือไปฟังในไทดอลก็ได้มีเพลงที่3นะไอ้ Calypso Bird เนี่ยเสียงเครื่องดนตรีทุ้มกลางแหลมมันจะประดังประเดเข้ามาเลยถ้าเราฟังดังที่แบบว่าดังแบบว่าไม่ต้องติ๋มๆนะถ้าฟังแล้ว
มันไม่รกหูจนเกินไปแสดงว่าหูฟังตัวนั้นมันสามารถแยกแยะดีเทลแยกแยะรายละเอียดออกมาได้ดีกว่านะครับคู่เนี้ยแต่ถ้าฟังเพลงเนี้ยไอเนี้ยมันจะฟังดูซอฟต์แต่มันดูคลุมเครือกว่าในขณะที่ไอเนี้ยมันฟังดูสดแต่มันก็ยังไม่ได้ล้ำเส้นเข้าไปในถึงโฉงฉางในขณะเดียวกันเนี่ยพอมันสดแล้วมันแยกแยะดีเทลได้ดีกว่าเนี่ยทุกเสียงที่มันประดังประเดเข้ามาในแทร็กเนี้ยไอตัวเนี้ยมันสามารถแจกแจงออกมาได้แบบฟังสนุกนะครับฟังสนุกที่สนุกไปกว่านั้นคือแท็กนี้ครับแท็กนี้เนี่ยเรียกว่าคนฟังเครื่องเสียงบ้านอ่ะถ้าลำโพงคุณไม่ใหญ่จริงนะครับคุณจะบอกว่านี่คือแทร็กปราบเซียนนะครับในอัลบั้ม Poem of Chinese Drum เนี่ยอาจารย์ยิมฮอกแมนนะครับเขาจะหวดกลองใบใหญ่ๆหน้ากว้าง2 เมตรอย่างเงี้ยตึ้งโหแค่วินาทีแรกเนี่ยหูก็ขี้หูก็ดิ้นแล้วนะครับตัว K5 Quattro เนี่ยผมช็อตโน้ตไว้ว่าเหมือนฟังหูฟังฟูลไซส์คุณภาพดีเลยทั้งในแง่ของน้ำหนักและรายละเอียดคือพอมาเป็นเพลงนี้ปุ๊บเนี่ยโหอันนี้ฉายแววโดดเด่นขึ้นมาเลยนะอันนี้ฟังซอฟๆนุ่มๆไปเลยเสียงกลองไม่มัน Impact น้ำหนักหัวเสียงหางเสียงโอ้โหอันนี้มาเต็มนะครับแต่แท็กนี้ใครเล่นเครื่องเสียงบ้านใครเคยฟังแท็กนี้จะรู้ว่าโหดมากลำโพงถ้าไม่ไหวจริงลำโพง4 นิ้ว 5 นิ้วเนี่ยเบาเสียงไว้ก่อนที่ลำโพงจะเด้งออกมาไอ้นี่เอาอยู่เหมือนน้องๆฟังลำโพงฟูลไซส์ฟังหูฟังฟูลไซส์ดีๆนะครับตัวเนี้ยคืออันเนี้ยเป็นจุดหนึ่งที่มันเวลามันเจอดนตรีที่มันโหดไอ้นี่เอาอยู่สบายๆนะครับคู่เทียบต่อไปคือซิมกอดซูเปอร์มิกโฟโหอันนี้เจอตัวที่ไม่ธรรมดานะบอกให้เลยซิมกอดซูเปอร์มิกโฟเนี่ยเป็นหูฟังที่ผมใช้ในการเปรียบเทียบโน่นนี่นั่นมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับวันนี้ซิมกอดซูเปอร์มิกโฟจะมาเจอกับ K5 Quattro นะครับราคาเนี่ยสูสีกันปัจจุบันเนี่ยราคาเปิดตัวซูเปอร์มิกโฟอาจจะสูงกว่าหน่อยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยราคาลงมาใกล้ๆกันแล้วนะครับทั้งคู่เนี่ยเป็นหูฟังมัลติไดเวอร์ไฮบริดเหมือนกันไอ้นี่ใช้2ประเภทใช่ไหมไอ้นี่ใช้ไดนามิกกับบาลานซ์เมเจอร์ไอ้นี่ใช้4เลย1 Dynamic Driver 10 มิลนะครับ1 Balance Major 1 Plana 1 Piezo โอ้โหนะครับนี่คือ SimGod Supermic 4ตัวตึงในย่านนี้นะตัวตึงในย่านนี้มันเจอ K5 Quattro จะเป็นยังไงนะครับ K5 Quattro เมื่อกี้ผมลืมไปตัว Juicia Defiant กับตัว K5 Quattro เนี่ยความไวพอๆกันนะฟัง Patricia Barber Modern Cool เพลง Company นะวอลลุ่มอยู่ที่91เท่ากันเลยนะครับเท่ากันความไวเนี่ยถือว่าสูสีแล้วกันนะถือว่าขับไม่ยากไม่ง่ายทั้งคู่แต่พอมาเจอ Super Mic 4เนี่ยแว็บแรกที่ฟังเลยนะ Super Mic 4ต้องเร่งไปเยอะเลยท่านผู้ชมเพลงนี้เมื่อกี้ Company ของเนี่ย Patricia Barber อัลบั้ม Modern Cool ไฟล์2496ไอ้นี่ใช้วอลลุ่มอยู่91คือผมกำลังฟังกำลังพอดีนะไอ้นี่ Super Mic 4ของ SimGod เนี่ยต้องเร่งไปที่99ครับวอลลุ่มต่างกัน8ระดับนะที่เกณฑ์ระดับมิดนะในเนี่ย Fio M11S นะครับคราวนี้ไอ้นี่ไวกว่านิดนึงทั้งคู่เป็นหูฟังโทนเสียงเปิดกระจ่างชัดทั้งคู่นะครับ Super Mic 4ขับยากกว่านิดนึงโทนเสียงไอ้นี่วอร์มกว่าSuper Mic 4 วอร์มกว่านะครับเมื่อเทียบเฉพาะคู่นี้นะเสียงย่านเสียงกลางเสียงแหลม Super Mic 4 มีโทนหวานใสฉอเลาะกว่าในขณะที่ Quattro เสียงกลางเสียงแหลมออกไปทางคมชัดสะอาดแต่ฟังดูจืดกว่าพูดง่ายว่าถ้าเราฟังเสียงนักร้องผู้หญิงเสียงเติ้งลี่จินเลยเงี้ยไอ้นี่จะออกหวานใสส่วนนี้จะออกแบบหวานเหมือนกันแต่หวานแบบไม่หยดย้อยใช้คำนี้แล้วกันไม่แน่ใจท่านผู้ชมจะเก็ตไหมนะเวลาฟังเพลงคลาสสิกนะครับเพลงคลาสสิกที่มีอะคูสติกมีเบสดรัมเสียงกลองบุ้มหรือมีอะคูสติกเบสแบบตัวใหญ่ๆดึงอย่างเนี้ยนะครับซูเปอร์มิก4เนี่ยจะให้เสียงเบสดรัมหรืออะคูสติกเบสลงโน้ตต่ำลึกออกมาได้ชัดเจนกว่ามีน้ำหนักการกระเพื่อมของหางเสียงมากกว่าคือฮาร์โมนิกย่านความถี่ต่ำซูเปอร์มิก4ถ่ายทอดออกมาได้ลงรายละเอียดได้ดีกว่านะ
สามารถดึงอารมณ์ให้คล้อยตามบทเพลงได้ง่ายกว่าเมื่อฟังดนตรีที่เป็นแนวคลาสสิคอลเป็นเบสดัมอันใหญ่ๆลูกเบสดัมกลองใหญ่นะครับเรียกว่ากลองใหญ่เนี่ยหรือว่าอะคูสติกเบสเสียงต่ำๆหึ่งๆเนี่ยไอ้นี่จะเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าให้อารมณ์ดึงดูดหรือคล้อยตามได้ง่ายกว่าเขาใช้คำว่า engage นะ engage เนี่ยฟังแล้วมันจะคล้อยตามได้ง่ายกว่าแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไอ้นี่จะให้ไม่ได้นะแต่เพียงแต่ว่าถ้าเทียบกันเนี่ยไอ้นี่จะฟังแล้วอินกว่าแต่กลับกันมาอีกด้านหนึ่งถ้าเป็นในแทร็กเนี่ยแท็กที่กลองต้องการ impact แรงๆอย่างนี้นะครับผมช็อตเอาไว้ว่าแต่ในขณะที่ในแทร็กตีกลองเนี่ยของอาจารย์ยิมฮอกแมนนะครับโดยเฉพาะเพลงแรกเนี่ย Poem of Chinese Drum เนี่ยตุ้มเนี่ยเสียงทุ้มจากควอติโอเนี่ยให้หัวเสียงที่คมชัดหนักแน่นและแรงกระแทกกระทันดีกว่าตัวซูเปอร์มิกโฟครับชัดเจนเลยนะการแดมการยั้งตัวก็ทำได้ดีกว่ามันเลยทำให้เสียงโดยรวมออกมานะมันเป็นเสียงทุ้มที่กระชับคมเข้มฟังดูน่าตื่นเต้นกว่านะครับแล้วก็ฟังเหมือนกลองมีขนาดใหญ่กว่าด้วยอันนี้ชัดเจนมากไอ้นี่ฟังดูเป็นกลองใบใหญ่กว่าในขณะนี้ไอ้นี่ฟังดูมีน้ำหนักเหมือนกันนะมีตุ้มออกมานะแต่มันทำไมเหมือนกลองมันใบเล็กกว่าวะเลยนะครับโดยเฉพาะอันนี้แท็กนี่มันโหดมันจะมีช่วงกลางต้นไปถึงกลางเพลงอ่ะมันจะรัวกลองตุ้มโอ้โหไอ้นี่ขาดเลยผมว่าโดยเฉพาะช่วงที่รัวกลองต่อเนื่องกันเนี่ยไอตัวควอติโอเนี่ยฟังเล้าใจกว่าเยอะเลยยิ่งตอนผมลองเปลี่ยนไปเนี่ยเป็นขั้วบาลานซ์นะเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นขั้วบาลานซ์แล้วให้ขับไดรฟ์แบบบาลานซ์โอ้โหยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับในขณะที่ไอเนี่ยพอเจอเสียงกลองหนักๆแน่นๆเป็นรองแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าให้ไม่ได้เลยนะมันก็ยังดีกว่าหูฟังอีกหลายตัวเพียงแต่ว่าถ้าเทียบกันคู่นี้ถ้าเป็นเบสแบบมานุ่มนวลไอ้นี่กินแต่ถ้าเป็นเบสแบบโหดๆมากระแทกไอ้นี่กินมีดีคนละแบบนะแต่ทั้งคู่อีกในอีกด้านหนึ่งก็พอก้อมแกล้มได้แต่ว่ามันจะเด่นไปแต่คนละด้านนะครับนะอันนี้คือจุดแตกต่างของทั้งคู่นี้แต่เป็นหูฟังโทนเปิดกระจ่างชัดทั้งคู่นะครับเป็นหูฟังโทนเสียงสะอาดเปิดกระจ่างชัดวันนี้เนี่ยหูฟังที่เอามาทั้งหมดเนี่ยไปในโทนนี้หมดเลยรวมถึงตัวสุดท้ายที่จะมาลองเนี่ยเอามาเทียบในวันนี้ด้วยนะครับอย่าง Kiwi Ear KE4 Kiwi Ear KE4 เนี่ยราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทก็ถือว่าอยู่ในเลนเดียวกันเป็นหูฟังแบบมัลติไดเวอร์อีกเช่นกันนะ Kiwi Ear KE4 หน้าตาแบบนี้ตัวนี้บอดี้ใหญ่แต่มีส่วนเว้าส่วนโค้งรีวิวไปแล้วเหมือนกันนะครับนี่เราวัดกันเรื่องเสียงอย่างเดียวนะไม่ได้วัดกันเรื่องพวกของแถมหรือฟีเจอร์อะไรต่างๆนะ Kiwi Ear KE4 เนี่ยเป็นหูฟังหัวนี้ใกล้เคียงกันเลยเป็นหูฟังที่ใช้ Dynamic Driver 2 ตัวแล้วก็ Balance Major 2 ตัวแล้วก็เป็น3ทางเหมือนกันโอ้โหพูดง่ายว่าการเลือกใช้ตัว Driver เหมือนกันเลยคือเป็น Dynamic Driver 2 ตัวแล้วก็ Balance Major 2 ตัวแล้วก็เป็น3ทางคือแบ่งเสียงเป็น3ทางเหมือนกันนะแต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับคู่นี้เสียงคนละโลกเลยคือวันนี้หูฟังที่เอามาเทียบกับ Quadrio ทั้งหมดอ่ะเป็นหูฟังแนวโทนเสียงเปิดกระจ่างชัดนะไม่มีตัวไหนนุ่มเลยแต่ว่า KE4 ตัวนี้นะครับเนี่ยผมว่าหูฟังที่เลือกมาพูดถึงในวันนี้ KE4 ของ Kiwi Ear ตัวเนี้ยมีแนวทางการจูนเสียงที่แตกต่างไปจากรุ่นอื่นๆเลยครับคือเร็วกระจ่างชัดแต่ว่ามันจะเหมือนมีฟิลเตอร์นุ่มๆเหมือนใส่ซอฟต์ฟิลเตอร์อยู่ตลอดเวลาสมดุลเสียงตัวเนี้ยมาแนวทางหนานุ่มเหมือนขูดชีสโรยลงไปคือแม้ว่าตัวนี้จะให้เวทีเสียงที่กว้างมีความโปร่งไม่อับทึบนะแต่คัลเลอร์ของ KE4 เนี่ยก็มาเต็มเหมือนกันนะครับมันเลยทำให้โทนเสียงโดยรวมมันนุ่มละมุนอิ่มอบอุ่นเกือบตลอดเวลานะขอบเหลี่ยมของเสียงเนี่ยถูกลบคมไปจนหมดเลยนะครับแต่ว่ามาในแนวเปิดโปร่งงงไหมไม่งงนะเปิดโปร่งแต่ว่ามันซอฟต์กว่าเลยนะคู่เนี้ยเป็นอะไรที่พูดถึงความแตกต่างได้ง่ายมากๆมันเสียงเป็นคนละเสียงอะส่วนความไวใกล้เคียงกันนะครับความไวใช้วอลลุ่มพอๆกันแต่เสียงเนี่ยคนละโทนเลยนะครับผมว่าระหว่าง2รุ่นนี้เลือกไม่ยากครับตามรสนิยมผู้ใช้งานตัว KE4 เนี่ยค่อนข้างเซฟปณีประนอมอันนี้ตัวนี้ปณีประนอมยิ่งกว่า Defiant อีกนะข้อดีของมันคือมันฟังเพลงอะไรก็เพราะไปหมด
คุณไปฟังสตรีมมิ่งคุณภาพต่ำก็ยังฟังพอได้ฟังเรคคอร์ดดิ้งคุณภาพไม่ค่อยดีก็ยังฟังพอได้เสียงค่อนข้างมีความเซฟกว่านะแต่ทำความเซฟของมันเนี่ยมันทำให้การถ่ายทอดรายละเอียดมันฟังดูขาดความเด็ดขาดสมจริงไปบ้างโดยเฉพาะในย่านความถี่ต่ำนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงเบสหรือเป็นเสียงกลองหรืออะไรเงี้ยในขณะที่ควอติโอเนี่ยตรงกันข้ามเลยนะครับมาในแนวแบบจริงจังมีความเป็นมอนิเตอร์สูงกว่าเสียงชัดเจนสมจริงมาในแนวนั้นคือถ้าต้นฉบับบันทึกมาห่วยไอ้นี่ฟ้องตายไอ้นี่พอจะก้มแกล้มไปได้ถ้าต้นฉบับบันทึกมาดีไอ้นี่จะเฉิดฉายมากในขณะที่ไอ้นี่ก็ประมาณนั้นมีคัลเลอร์ของมันติดตัวมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับวันนี้เปรียบเทียบง่ายๆแบบนี้แหละนะครับทุกตัวที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นหูฟังที่ผมเคยรีวิวมาแล้วทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ยังใช้งานอยู่ในปัจจุบันนะใช้บ่อยไม่บ่อยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้มาสรุปนะครับสรุปคือถ้าใครที่ไม่ได้มีปัญหากับหูฟังที่มีขนาดค่อนข้างโตนิดนึงนะครับและคุณกำลังมองหาหูฟังสักตัวที่เอาไว้ฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้เอาไว้ใช้ตัดสินคุณภาพเสียงหรือว่ามีความเป็นมอนิเตอร์อะไรเงี้ยนะคุณเป็นคนเล่นเครื่องเสียงก็ได้นะหรือเป็นพวกทำงานซาวด์หรือเป็นคนเล่นเครื่องเสียงที่ต้องการหูฟังที่สมดุลดีมีความเป็นมอนิเตอร์สูงแล้วก็เป็นบาลานซ์เสียงทุ้มกลางแหลมเนี่ยไม่ได้มีอะไรขี้เหร่ออกมาฟังดีนะครับด้วยลักษณะเสียงที่ค่อนข้างเปิดเผยแต่ก็คือว่าเหรียญมี2ด้านนะพอมันเปิดเผยเนี่ยการเลือกใช้อุปกรณ์รอบข้างมันแดกแอมหรือว่าเพลงที่มาใช้เนี่ยบางทีก็ต้องเฟ้นสักหน่อยไม่ใช่เอาอะไรมาใช้กับมันก็ได้เพราะฉะนั้นหูฟังตัวนี้ผมไม่แนะนำให้คุณเสียบกับหางหนูราคาถูกๆ 200-300 บาทผมไม่แนะนำให้คุณเสียบกับช่อง 3.5 ของมือถือทั่วๆไปที่ไม่ได้เน้นคุณภาพเสียงผมไม่แนะนำให้คุณใช้กับหางหนูโนเนมไม่มีที่มาที่ไปนะอย่างน้อยขอเป็นหางหนูมีแบรนด์นะครับหรือว่าเป็นดองเกิลใช้ชิปแดกมียี่ห้อนิดหนึ่งนะขอแค่นั้นพอนะก็ใช้ได้ละนะครับไม่งั้นเนี่ยตัวมันเองก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่นะไม่เต็มประสิทธิภาพ2มันจะฟ้องความไม่สมบูรณ์ของอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ก่อนหน้านั้นมาทั้งหมดนะส่วนเพลงเนี่ยผมถ้าคุณเลือกแดกแอมได้ถูกต้องแล้วนะเพลงผมไม่ติดนะผมมองว่าเพลงมันเข้าได้กับเพลงทุกแนวนะจะบู๊จะบุญได้หมดนะทุกแนวจริงๆคลาสสิคอลแจ๊สป๊อปร็อกฮิปฮอปเพลงเต้นรำเคป๊อปเจป๊อปได้หมดเพียงแต่ว่ามันก็อาจจะแอบฟ้องอะไรเล็กน้อยๆออกมาได้บ้างตามสไตล์ของมันแต่ฟังได้นะครับแล้วก็ตัวเนี้ยเมื่อพิจารณาร่วมกับราคาขายด้วยแล้วเนี่ยนะครับ 4,000 กว่าบาทไม่เกิน 5,000 บาทเนี่ยผมบอกแล้วผมจะไม่แปลกใจเลยนะว่าถ้าหูฟังรุ่นนี้จะได้รับความนิยมไม่เป็นรองรุ่นก่อนหน้าของ K-Fi ทุกรุ่นไม่ว่าคุณจะเคยฟัง K-Fi รุ่นไหนมาแล้วคุณรู้สึกชอบผมว่าคุณมาฟังรุ่นนี้คุณก็จะรู้สึกชอบเหมือนกันนะครับแล้วก็ขายในราคาเนี้ยผมถือว่าราคาขายถูกกว่าคุณภาพไปมากพอสมควรจริงๆเขาขายแพงได้แพงมากกว่านี้ว่างั้นเถอะคือถ้าเขาออกแบบหน้าตาให้มันหรูหราวินิสมาหรากว่านี้บวกราคาได้อีกนะถือว่าขายค่อนข้างถูกละนะครับก็ผมสรุปเป็นเป็นสั้นๆเอาไว้ให้1ประโยคนะครับ1ประโยคที่ผมจะให้กับ K-Fi Quatio ก็คือหูฟังระดับ Entry to Mid มีตัวตึงเพิ่มมาอีกรุ่นหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชมใครที่ดูรีวิวนี้อยู่ถ้าชอบใจผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยววันหลังเราจะเอาหูฟังน่าสนใจสเปคดีๆเสียงดีๆอย่างนี้มาฝากกันอีกนะครับท่านผู้ชมลองฟังแล้วเป็นยังไงหรือว่าซื้อมาใช้แล้วเป็นยังไงนะ K-Fi Quatio หูฟัง Hybrid Multi Driver In-Ear รุ่นแรกจาก K-Fi ผมถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยนะ